ดีไซน์พอดแคสต์ที่จะเล่าเรื่องราว UX UI ผ่านมุมมองทางวิทยาศาสตร์แบบเข้าใจง่ายสวัสดีทุกคนนะครับเปิด EP แรกกันทั้งทีขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมตั้มพรพงศ์โสภสกุลรัตน์ UX UI Strategy Manager จาก Axon นะครับที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือพอดแคสต์ชื่อว่าดีไซน์นะครับเป็นพอดแคสต์น้องใหม่จากทางทีม Axon UX UI ที่เราจะเล่าเรื่องราว UX UI ผ่านมุมมองทางวิทยาศาสตร์นะครับเพราะที่เนี่ยเรามี culture ว่า UX UI ที่ดีวัดผลได้นะครับโดยในแต่ละ EP เนี่ยเราจะหยิบยกเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ว่าสิ่งเนี้ยสามารถนำมาใช้ในการออกแบบ UX UI ได้อย่างไรบ้างโดยใน EP แรกนะครับเราจะพูดถึงสารตัวหนึ่งในสมองของเราที่ชื่อว่าโดพามีนนะครับว่าทำงานอย่างไรและนำมาใช้กับหลักการทางออกแบบได้อย่างไรบ้างนะครับผมโดยวันนี้ผมมากับเกสต์คนแรกของรายการเราคุณพีนัทครับผม UX UI Lead สวัสดีค่ะพีนัทค่ะเริ่มเลยมาครับเริ่มเลยเนาะโอเคตั้มเคยได้ยินเกี่ยวกับโดพามีนมาก่อนไหมคะเคยได้ยินชื่อครับเคยได้ยินชื่อโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังว่าโดพามีนมันทำงานยังไงแล้วก็มีผลต่อการออกแบบยังไงเนาะครับผมค่ะคำถามแรกเลยปกติแล้วตั้มแบบboost energy ตัวเองยังไงบ้างคะboost เหรอก็ช็อกโกแลตครับเป็นคนชอบกินของหวานก็บ่ายๆก็แอบคุยตู้เย็นคุยตู้เย็นมาสักชิ้นนึงครับผมโอเคแล้วเรามีอย่างอื่นไหมคะมีอย่างอื่นไหมก็มีนะก็กาแฟแล้วกันครับในตอนเช้าเอสเปรสโซ่สัก1ช็อตจะได้ตื่นขึ้นหน่อยพร้อมทำงานโอเคอันนี้ตรงกับพี่แหละพี่ก็ต้องเติมกาแฟทุกเช้าเหมือนกันเติมแบบชงเองด้วยพิถีพิถันใช่ใช่ค่ะก็คือจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันคือสารเคมีอย่างนึงเนาะที่มันกำลังเซฮัลโหลกับเราอยู่ค่ะซึ่งมันก็คือโดปามีนใช่คือมันทำให้เราแบบมีแรงอยากทำสิ่งนึงหรืออยากทำงานทั้งวันเลยจากที่ผมเคยได้ยินมาเนี่ยคือโดพามีนเนี่ยมันสร้าง motivation ให้เราใช่ไหมครับสร้างพลังใจให้กับเรามันมีกลไกการทำงานอย่างไรบ้างครับโอเคเดี๋ยวขอเล่าย้อนกลับไปยุคโบราณเลยแล้วกันคือตั้มรู้ไหมว่าจริงๆแล้วโดปามีนเนี่ยทำให้มนุษยชาติของเรา survive จนถึงทุกวันนี้เลยนะที่ผมอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าโดพามีนเลยใช่ไหมโดพามีนเพราะโดพามีนเลยโอเคเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ฟังก็คือสมมุติพี่ชื่ออดัมใช่ไหมคะครับพี่ชื่ออดัมแล้วพี่ก็แบบชอบกินแอปเปิลมากใช่ป่ะอดัมเนี่ยก็เดินไปในป่าเอเดน เดินไปในป่าเอเดนนะแล้วก็เจอแอปเปิลต้นนึงอยากกินมากเห็นแล้วแบบมันกระตุ้นมากนะโดพามีนพี่ก็เริ่มหลั่งละเสร็จปุ๊บพี่ก็เดินไปที่ต้นแอปเปิลต้นนั้นค่ะแล้วก็ปีนขึ้นไปเพื่อที่จะเก็บแอปเปิลนั้นมากินนะโดพามีนก็หลั่งออกมาแล้วก็พี่ก็เด็ดแอปเปิลนั้นออกมาเนาะแล้วก็กินใช่โดพามีนก็หลั่งอีกนั่นแหละค่ะอันนั้นคือการทำงานของมันทำให้พี่แบบ survive อยู่ด้วยการกินแอปเปิลแล้วคือเป็นสิ่งที่พี่ชอบด้วยค่ะประมาณนี้มันเป็นเหมือนพลังใจให้เราในการทำอยากทำทัสหนึ่งทัสออกไปปีนต้นแอปเปิลเพื่อที่จะกินมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะประมาณนั้นเลยสมมุติว่าถ้าตัวอย่างเมื่อกี้มันแบบมันยังไกลเนาะคือมันย้อนอดีตเยอะเกินงั้นว่าปัจจุบันนิดนึงปัจจุบันหน่อยก็คือยกตัวอย่างง่ายๆ to do list ทุกคนน่าจะเคยใช้ to do list ไอตัว to do list เนี่ยมันแบบโคตรโดปามีนเลยค่ะก็คือเวลาเรา list ออกมาเนาะเป็นข้อไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยๆ achieve มันไปทีละข้อขีดข้ามไปทีละข้ออะไรเงี้ยมันโดปามีนก็ยิ่งหลั่งออกมาทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราทำทัสก์นั้นสำเร็จนะไปทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกดีเนาะเหมือนเวลาที่ผมได้ขีด to do list ออกไปถูกต้องใช่อีกอันนึงก็ยกตัวอย่างเหมือนหนังสือแล้วกันค่ะหนังสือสังเกตดูหนังสือที่แบบ1บทมันมีแค่ประมาณแบบหน้า2หน้าอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันมีประมาณ 30-40 บทเลยนะครับเราจะอ่านหนังสือเหล่านั้นได้จบเร็วกว่าหนังสือที่แบบ1บทเนี่ยมันมีแบบประมาณแบบ50หน้า100หน้าจริงๆอะไรประมาณนี้อันนี้ผมเห็นด้วยเลยเพราะว่าตอนอ่านหนังสือเนาะถ้าหนังสือไหนที่มันสับบทเป็นสั้นๆละอ่านมันก็จะอ่านไปได้ไวหน่อยเพลินหน่อยกับอันนึงที่บทหนาๆยาวๆเนาะอาจจะท้อเนาะใช่ค่ะโอเคก็สรุปง่ายๆเลยตัวโดพามีนมันคือสารสื่อประสาทแห่งความสุขเนาะจริงๆคือน้องสามารถหลั่งได้3สเตจ
ค่ะสเตจแรกก็คือเป็นสเตจที่แบบกระตุ้นพลังใจให้เราแบบอยากจะทำสิ่งนั้นเนาะสเตจที่2ก็คือเราทำสิ่งนั้นแล้วเราเห็นโปรเกรสของมันค่ะสเตจที่3ก็คือเราทำสิ่งนั้นอะได้สำเร็จลุล่วงคือเรา achieve สิ่งนั้นก็จะมีกระตุ้นเห็นความคืบหน้าแล้วก็สำเร็จถูกต้องใช่มันจะส่งผลให้3สเตจเนี้ยโดพามีนเราจะหลั่งออกมาเรื่อยทำให้เรามีพลังใจรู้สึกดีมี motivation ถูกค่ะใช่เลยดีครับแล้วทีเนี้ยพอเราพูดเราเข้าใจมาแล้วว่าหลักการมันทำงานยังไงแล้วเราเอามาใช้กับการ ออกแบบได้ยังไงบ้างครับสำหรับการออกแบบใช่ไหมคะจริงๆแล้วหลักๆมี2ข้อที่เรานำโดพามีนมา adapt ใช้เนาะข้อแรกก็คือโดพามีน reward progress เนาะข้อที่2ก็คือโดพามีน reward achievement ค่ะไอ้เจ้าโดพามีน reward progress อะมันคือเหมือนกับแบบเราทำสิ่งหนึ่งได้สำเร็จไปทีละเล็กทีละน้อยมันก็สร้างพลังใจสร้าง motivation ให้กับ user ในการทำสิ่งนั้นอะต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือถ้าให้ยก use case ง่ายๆก็เป็น use case ที่แบบที่พี่ทำ product ใน Axon ละกันครับก็คือน้องชื่อ Axon Learn Axon Learn คืออะไร Axon Learn คือ learning management system ระบบเรียนรู้ออนไลน์ใช่ซึ่งแค่ชื่อมันก็น่าเบื่อแล้วปกติเข้าไปเรียนไหมครับไม่เรียนเพราะว่าเราใช้โดพามีนในการเรียนโอเคก็เราต้องการที่จะออกแบบระบบเนี้ยให้มันมีกิมมิคมากขึ้นให้ยูเซอร์เขาแบบว่าเรียนให้จบบทเนาะเราก็เลยมีการใช้หลักการโดพามีนเข้ามาในการออกแบบซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้ออกแบบโบ๊ะเบ้ๆนะคะพี่ทำรีเสิร์ชมาด้วยจริงๆทีมีการทำรีเสิร์ชมาด้วยค่ะว่าแบบเหมือนเป็นคอนเซปต์พรูฟแล้วกันว่าเราจะทำเหมือนแนวเกมนิฟิเคชันมันโอเคไหมแล้วก็เก็บข้อมูลเพิ่มเติมด้วยผ่านการทำ user interview นี่แหละว่าแบบพอเป็นแบบนี้แล้ว user คิดว่าจะต้องดีไซน์แบบไหนเป็นไอเดียว่าเขาถ้าดีไซน์แบบนี้แล้วเขาจะเรียนได้จบหลักสูตรก็เลยได้ไอเดียว่าเฮ้ยเขาอยากเรียนเป็นด่านๆไปจบเป็นด่านๆจบเป็นแบบซอยย่อยๆไปเลยเนี่ยเหมือนกับคอนเซ็ปต์หนังสือที่พี่นัทพูดตอนแรกว่าพอเราสับให้มันสั้นลงอันนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกับการเรียนก็เป็นด่านๆที่สั้นลงไปแล้วเขาเห็นprogress ของเขาตลอดเวลาใช่มันก็เลยเข้าหลักการโดพามีนนะคะว่าแบบพอมันเป็นเกมแล้วก็เห็นprogressชัดเจนพอเขาผ่านด่านที่1ไปเข้าด่านที่2เขาก็จะเห็นโปรเกรสของเขาแบบเข้าด่านที่3อะไรประมาณนี้ค่ะดีครับผมประมาณนี้ใช่ค่ะแล้วมันเอามาใช้กับเคสอื่นได้ไหมครับจริงๆเอามาใช้กับเคสอื่นได้มีค่ะมีเราเรียกสิ่งนี้ว่าแบบที่มันทำเอาโดพามีนหลักการโดพามีนเข้ามาใช้เนาะก็คือprogressive disclosure ขออีกรอบนึง อาจจะยากไปนิดนึงprogressive disclosure พี่ออกเสียงถูกหรือเปล่าสับสวยครับผมสับสวยเนาะโอเคถ้านึกไม่ออกว่าไอ้เจ้า progressive disclosure มันคืออะไรให้นึกถึงเวลาที่แบบตั้มไปใช้ระบบหนึ่งแล้วแบบไปกรอกข้อมูลเยอะๆแล้วตั้มเห็นเป็นสเต็ปว่าสเต็ปที่1 2 3เราต้องทำ4สเต็ปนะเราทำสเต็ปที่1ผ่านไปแล้วนะงั้นเรากรอกอีกสเต็ปนึงเพื่อไปทำอีกสเต็ปนึงอันนี้ผมเคยใช้นะเวลาที่เรากรอกข้อมูลเช่นแบบเปิดบัญชีอะไรยาวๆใช่ไหมที่เขาจะให้เรากรอกมาแบบเป็นเยอะๆใช่ไหมแล้วเขาก็สับเป็นช่วงๆมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4ดีใช่นั่นแหละอันนั้นน่ะสิ่งนั้นก็คือ progressive disclosure เนาะซึ่งมันก็สอดคล้องกับหลักการของโดพามีนค่ะก็ไหนๆพูดถึง progressive disclosure แล้วก็เดี๋ยวอธิบายความหมายให้ฟังค่ะก็ progressive มันคือความคืบหน้าถูกไหมคะส่วน disclosure มันคือการเปิดเผยพอ2คำนี้มันมา merge กันละมันก็เลยกลายเป็นว่าเราค่อยๆเปิดเผยความคืบหน้าให้กับ user เห็นว่าเขาทำสิ่งนี้ผ่านไปทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆเปิดเผยไปอะไรเงี้ยชื่อมีที่มาที่ไปสวยหรูครับดีครับแต่เมื่อกี้ตอนแรกเนี่ยพี่พินัทบอกว่ามันมี2อย่างเนาะโดพามีน reward progress กับโดพามีน reward achievement แล้วในกรณีของโดพามีน reward achievement เราสามารถนำมาปรับใช้ยังไงได้บ้างครับโอเคเดี๋ยวพี่ขอย้อนนิดนึงได้ปะตรง progressive disclosure จริงๆมันไม่ได้มีแค่ตัว stepper จริงๆ progressive disclosure มันมีกลุ่มของน้องๆตัวเนี้ยมันมีเพิ่มเติมอีกค่ะก็คืออย่างเช่นเนาะ conditional fill เนาะtwo tips หรือว่า even ว่าเป็น drop down menu ครับกลุ่มน้องเหล่านี้ก็คือเราถือได้ว่ามันเป็น progressive disclosure ค่ะ
อ๋อที่เวลาที่เรากดมาแล้วมันจะโชว์ข้อมูลมานิดนึงก่อน ใช่ แล้วมันค่อย ใช่ ๆไถมาแล้วเจอเพิ่มขึ้นใช่ไหม ใช่ค่ะใช่ ครับผม ใช่ อ๋อ ใช่ ดี ประมาณ ครับ นี้ ผม ประมาณนี้ งั้นกลับมาที่คำถามเมื่อสักครู่ เรา โอเค ในกรณีของ dopamine reward achievement เรา ค่ะ เอามาใช้ยังไงได้บ้างครับ โดพามีนรีวอร์ดแอช v ฟเมนต์จริงๆต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลยที่พี่เล่าถึง Axon Learn ใช่ปะว่าเราทำโดพามีนรีวอร์ดprogressive เนาะแบบให้มันผ่านไปทีละขั้นตอนใช่ปะทีนี้พอเราเรียนจบคอร์สอะเราก็ได้ใบเซอร์ติฟิเคตกลับมาอันนั้นแหละคือโดพามีนรีวอร์ดแอช v ฟเมนต์ของเรา ก็คือใบเซอร์ตัวนั้น ใบเซอร์ตัวนั้นใช่ค่ะ เข้าใจเหมือนกับตอนที่เราได้กินแอปเปิลแล้ว ใช่ ถูกไหม ใช่ถูกค่ะ โอเ ถูกใช่ ดีครับ แต่ขอขยี้นิดนึงว่าไอตัว reward เนี่ยไอตัว reward achievement เนี่ยมันต้องชัด ต้องชัด อย่างเช่นอันนี้ก็คือได้ใบ certificate กลับมาเลยคือแบบชัดเจนเลยว่าถ้าฉันเรียนจบฉันได้ใบเซอร์ เมื่อกี้เราพูดถึงมุมมองด้านการออกแบบ UX UI ไปละแล้วทีเนี้ยในมุมมองของ user ล่ะครับ user เนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไรจากการที่เราใช้หลักการโดพามีนในการออกแบบบ้างครับผม โอเคก็ง่ายๆเลยเหมือนแบบนึกถึงเราเป็น user ใช่ไหมคะเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสำเร็จแค่คิดถึงก็แฮปปี้แล้วเนาะก็หลักการเนี้ยค่ะพอเราเอาโดปามีนเข้ามา adapt ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสร้าง motivation ให้เขาสร้างพลังใจให้เขาอยากทำสิ่งนั้นให้สำเร็จเนาะมันก็แบบยิ่งช่วยให้ user อ่ะของเราแบบใช้งานระบบได้ดียิ่งขึ้นได้แฮปปี้ขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนอย่างตัว Axon Learn นะคะจริงอ่ะมี data มี stat บอกเลยนะว่าหลังจากที่เราปรับ interface อ่ะโดยใช้หลักการโดปามีนเข้ามาเนี่ยค่ะuser เนี่ยเรียนจบมากขึ้นถึง 50% โอ้ 50% เยอะนะฮะ ใช่จากเดิมที่เรียนจบบทเนี่ยประมาณ 10% ก็แสดงว่าสิ่งนี้เราถูกคอนเฟิร์มได้เลยว่ามันช่วย user ได้จริงๆ ก็คือหลังจากที่เราใช้แนวคิดเรื่องโดพามีนมาใช้ในการออกแบบเนี่ยจากที่ user เรียนจบแค่ 10% ค่ะ เพิ่มมาถึง 50% เลย ใช่ก็จริงๆแล้วก็คือเรานำหลักการเหล่านี้มา adapt ใช้กับ user เนาะเราคำนึงถึงการใช้งานของเขาเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยิ่งช่วยเขาให้เขาทำงานได้ดีขึ้นกับกันก็คือถ้าสมมติว่าเราออกแบบโดยที่เราแบบอาจจะไม่ได้สนใจหรือไม่ได้คำนึงถึงสิ่งเหล่านี้มันก็อาจสร้างแบบ bad experience ให้กับ user ได้ค่ะเขาอาจจะลบแอปเราทิ้งก็ได้อะไรเงี้ยเห็นแล้วท้อไม่อยากทำลบแอปเราทิ้งคือผมมองว่าการที่จะใช้โดพามีนในการออกแบบเนี่ยมันมีความสำคัญที่2อย่างก็คือ reward progress กับ reward achievement เนาะสองอย่างนี้ต้องชัดเจนใช่ไหมครับใช่ค่ะใช่ดีครับทีนี้ลองกลับอีกด้านหนึ่งบ้างเมื่อกี้เราใช้กับดีไซน์ไปละมีประโยชน์กับ user ไปละแล้วในชีวิตประจำวันล่ะครับการที่เรารู้หลักการตรงเนี้ยมันมาช่วยเราในชีวิตประจำวันของเรายังไงได้บ้างครับผมโอเคก็จริงๆแล้วอ่ะพี่มองว่าเราแค่ต้องแบบบาลานซ์สารเคมีตัวนี้บาลานซ์โดพามีนให้อยู่ในจุดที่แบบมันมีคุณภาพเนาะเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าโดพามีนอ่ะจริงๆมันมี3สเตจเนาะก็คือ acknowledge in progress แล้วก็ achievement ถูกไหมคะแต่ว่าเราต้องพยายามบาลานซ์ไม่ให้เราติดการรู้สึกดีในระยะเวลาสั้นๆเราก็อาจจะแบบทำด้วยกันไงอย่างตั้มติดของหวานใช่ป่ะครับก็ลดลงหน่อยอ๋อโอเคเดี๋ยวต้องตรวจร่างกายแล้วลดลงหน่อยอาจจะไปซื้อชานมนี่ไม่กล้าเลยนะต่อเลยเหรอ ก็อาจจะแบบลดลงแบบทานหวานให้น้อยลงหรือว่าจากที่เคยกินแบบกาแฟหวาน100หรือชาหวาน100อะไรเงี้ยก็อาจจะแบบลดลงเหลือหวาน10หวาน10เลยเหรอลดควบเลยนะก็นั่นแหละก็ค่อยลดลงอะไรเงี้ย2-3 แก้ว100ก็เหลือแก้วเดียวอะไรเงี้ยแล้วเราก็บาลานซ์ด้วยกันแบบเราเพิ่มแอคทิวิตี้ที่การให้โดพามีนมันหลั่งได้อย่างมีคุณภาพลงไปก็เช่นแบบออกกำลังกายค่ะหรือว่าใช้เวลากับคนที่เรารักอันนี้ดีนะผมว่าประมาณนี้ใช่ปรับใช้กับในชีวิตประจำวันของเราได้ครับผมดีเลยใช่ก็จริงๆถ้าเรารู้หลักการในการ adapt ใช้ค่ะพี่ว่ามัน adapt ใช้ได้หลายอย่างช่วย user ได้เยอะด้วยแล้วก็ adapt ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ดีด้วยค่ะประมาณนี้โอเคฟังถึงตรงนี้ก็คิดว่าโดพามีนเนี่ยมันสามารถนำมาใช้ได้กับทุกอย่างเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการออกแบบใช้กับชีวิตประจำวันใช้ในการทำงานนะครับผมใช่ก็คือพี่มองว่าสมมุติถ้าเราเข้าใจหลักการทำงานของมันนะคะมันก็เอามา adapt ใช้ได้หลายมุมเนาะแต่ที่สำคัญสำหรับ UX ในมุมมองของ UX UI เองอะค่ะมันก็อยู่ที่แบบเราทำความเข้าใจ user ด้วยเนาะถ้าเราเข้าใจ user แล้วเราก็ adapt เอาหลักการของโดพามีนเนี่ยเข้าไปใช้งานเนาะแล้วก็เบลนกับประสบการณ์ใช้งานของเขาเนาะก็ยิ่งทำให้แบบ user เรามี motivation ในการใช้แอปพลิเคชันในการทำ task ต่างๆค่ะเขาก็ยิ่งแฮปปี้ที่มีแอปของเราอะไรประมาณนี้พี่ว่าในฐานะ UX UI ก็ถือว่าเรา success นะในการทำ UX UI ค่ะพูดถึงวันนี้นี่เรามาไกลมากเลยนะครับตั้งแต่
ปีนต้นไม้ มากินกาแฟมาใช้ ค่ะ ออกแบบมาใช้ในชีวิตประจำวัน อ่า นะครับ ก็คือมันใช้งานได้จริงไงถือว่ามันใช้งานได้จริงค่ะประมาณนี้โอเคครับผมก็วันนี้ EP แรกเราก็เข้มข้นมากนะครับครอบคลุมเนื้อหามากมายนะครับผมก็ถ้าเกิดทุกคนชอบเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ UX UI และวิทยาศาสตร์ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับยังไง EP 2 มาแน่นอนนะครับซึ่งจะพูดถึงในหัวข้อประเด็นร้อนแรงเลยนะครับเกี่ยวกับ AI และ UX UI นะครับแล้วก็ก่อนไปนะครับแอบฝากนิดนึงคือว่าเดี๋ยวตอนปลายปีทาง Axon เราจะจัดงาน UX UI Day ในเดือนพฤศจิกายนนะครับสามารถติดตามเราได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok แล้วก็ YouTube นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ